สวัสดีครับสำหรับแฟนดาราจีนนะครับตอนนี้ก็คงจะได้รับทราบข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งนั่นก็คือข่าวของคุณเจ้าลู่สื่อซึ่งเกิดอาการป่วยกระทันหันระหว่างที่อยู่ในกองถ่ายนะครับเขาก็มีอาการพูดไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ขาอ่อนแรงต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะฮะเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรคุณเจ้าลู่สื่อน่าจะเป็นโรคอะไรวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยเขาเป็นดารานักแสดงหญิงที่โด่งดังเป็นอย่างมากนะครับแถวหน้าของจีนเลยอายุปัจจุบันเนี่ย26 ปีเท่านั้นเองนะครับโดยวันที่18ธันวาคมเนี่ยอยู่ๆเขาก็มีอาการเดินไม่ค่อยตรงนะครับแล้วพูดไม่ได้ด้วยก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลนะฮะทีนี้ตอนนั้นเนี่ยก็มีคนคาดการณ์ต่างๆนานาว่าน่าจะเกิดจากความเครียดสะสมเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเจ้าลู่ซือเขาทำงานหักโหมมากนะครับโดยไม่ได้พักผ่อนแล้วก็มีความเครียดจากงานค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะคือล่าสุดเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทของคุณเจ้าลู่ซือซึ่งสนิทสนมกันมาตั้งนานออกมาเล่าเรื่องเกี่ยวข้องกับคุณเจ้าลู่ซือนะครับคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยคือเขาเป็นคนที่สู้ชีวิตมากนะครับสมัยเด็กเนี่ยเขาก็มีความยากลำบากค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็คุณแม่ของเขาเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดกับชีวิตนะครับแล้วก็พยายามจะให้คุณเจ้าลู่ซือเนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆด้วยตัวเองนะครับคุณเจ้าลู่ซืออยากจะเป็นดาราเขาก็ต้องไปออดิชั่นแม่ก็บอกว่าไปได้นะแต่ต้องไปเองหาทางไปเองนะครับคือเขาไม่ไปส่งไม่ไปช่วยเหลืออะไรทั้งสิ้นนะครับทีนี้คุณเจ้าลู่ซือเนี่ยเขาผิดหวังในเรื่องของงานของเขามาหลายครั้งแต่เขาก็สู้ไม่ถอยนะครับพยายามจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ได้ขึ้นมาเป็นดาราดังจนได้นะครับแต่ในปี 2019 เนี่ยเพื่อนสนิทของคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยเขาบอกไว้ว่าตอนนั้นนะครับคือคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยมีความเครียดค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็อาจจะโดนปฏิบัติจากผู้จ้างงานเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามีอยู่ทีหนึ่งเนี่ยที่คุณเจ้าลู่ซือเขากลับมาที่พักแล้วก็ไปนั่งอยู่มุมหนึ่งมืดๆนะครับไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลยแล้วเพื่อนสนิทเขาก็ตกใจคือเป็นอะไรเข้าไปสอบถามคุณเจ้าลู่ซือพูดมาคำหนึ่งว่าฉันไม่รู้ยังไงทำไมเขาถึงตีฉันหลังจากนั้นเนี่ยพอสืบเรื่องราวไปก็พบว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับที่ทำงานมีคนมาด่าเจ้าลู่ซือบอกว่าคุณเนี่ยไม่สวยเลยอ้วนนะฮะแสดงได้ไม่ดีเท่ากับคนอื่นแล้วก็คุณเจ้าลู่ซือก็ไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาผิดยังไงนะฮะสุดท้ายเนี่ยคนนั้นก็ด่าอยู่2 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ออกไปคุณเจ้าลู่ซือก็เดินออกมาแต่ตอนเดินออกมาคนนั้นก็รีบวิ่งเข้ามาแล้วก็รู้สึกมีการตบตีกันนะครับก็เป็นเรื่องประนาวกันขึ้นมาแต่ว่าคุณเจ้าลู่ซือก็ไม่สามารถบอกใครได้เพราะว่าหลักฐานก็ไม่มีนะครับแล้วทางบริษัทนั้นก็มีการโทรไปบอกแม่ของคุณเจ้าลู่ซือด้วยว่าคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยเขาไม่ทำงานเลยมันขี้เกียจนะครับก็ต้องอย่างเงี้ยนะฮะคือเหมือนโทรไปขู่แม่เขาหรือไปเปลี่ยนแปลงไม่ให้แม่เขาต่อว่าหรือมีปากมีเสียงขึ้นมานะครับแล้วเรื่องนี้เนี่ยตอนแรกคุณเจ้าลู่ซือก็ผ่านพ้นมันไปได้แต่ว่าต่อมาเนี่ยก็เกิดเรื่องอย่างนี้อีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะทำให้ตลอดตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันเนี่ย5 ปีแล้วเขาก็ยังคงมีปัญหาเรื่องนี้ที่สลัดไม่หลุดออกจากหัวนะครับเพื่อนของคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยก็รู้เรื่องพวกนี้มาโดยตลอดนะฮะและทีนี้เนี่ยพอข่าวพวกนี้ออกมาเนี่ยก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากตอนนี้คุณเจ้าลู่ซือก็พักงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าทำต่อไม่ไหวนะฮะข้อมูลที่ผมไปหามาได้เพิ่มเนี่ยคือไม่ได้มีการกล่าวถึงอะไรไปมากกว่านี้นะครับบอกว่าตอนอยู่ในกองถ่ายบางทีเขาก็ต้องใช้ออกซิเจนนะครับบางทีเขาก็รู้สึกว่าเดินแล้วเซนะครับไม่เหมือนคนเก่าเลยนะครับแต่ก่อนมันไม่เป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะคุณเจ้าลู่ซือนี่เขาก็ต้องพยายามลดน้ำหนักเขาด้วยนะคุณเจ้าลู่ซือคือสูง161หนักประมาณ39-40เองนะครับคือตัวเล็กเลยแหละนะแล้วก็เนื่องจากโดนด่าว่าอ้วนตอนนั้นนะเขาก็พยายามลดน้ำหนักลงมาผมคิดว่าก็คงจะเป็นจากความกดดันแล้วก็ความเครียดต่างๆรวมทั้งงานที่มันทำจนไม่ได้พักและที่สำคัญอาจจะมีเรื่องของความรุนแรงในที่ทำงานเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับที่เราเรียกว่า harassment นะครับอาจจะเป็นโดนด่าโดนตีโดนลงไม้ลงมือแล้วก็ไม่สามารถบอกใครได้แต่เพื่อนสนิทเขาเนี่ยรู้มาตลอดนะครับในตัวข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าอาการที่เป็นคืออ่อนแรงที่ขาข้างไหนข้างเดียวหรือ2 ข้างนะครับ
แขนนี่อ่อนแรงด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับพูดไม่ได้เขาบอกว่าเป็นภาวะอัลเฟเซียซึ่งภาวะอัลเฟเซียเนี่ยหมายความว่าคุณไม่สามารถสื่อสารด้วยคำพูดได้แค่นั้นเลยแต่มันไม่ได้บอกว่ามันเพราะอะไรนะครับจริงๆมันมีหลากหลายเหตุผลที่คนเราจะพูดไม่ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าอาการที่พูดไม่ได้นั้นมันหมายความว่าอย่างไรเช่นอาจจะพูดออกมามีเสียงอย่างเงี้ยไม่ได้หรือบางทีเสียงมันอย่างเงี้ยฟังไม่รู้เรื่องนะครับบางคนก็อาจจะพูดเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถามคือฟังเข้าใจแต่สิ่งที่พูดออกมามันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาถามอยู่นะครับบางครั้งเสียงก็อาจจะเป็นสำเนียงอื่นไปเลยนะครับดังนั้นการพูดที่บอกว่าไม่สามารถสื่อสารได้พูดไม่ได้เนี่ยมันคงต้องลงลึกไปว่าตกลงแล้วเนี่ยลักษณะเสียงมันเป็นอย่างไรบางคนเนี่ยถ้าอยู่เฉยๆเวลาที่เขาพูดนะเขาพูดไม่มีเสียงแต่พอให้ร้องเพลงหรือตกใจอยู่ๆก็มีเสียงขึ้นมาก็มีคนแบบนี้เหมือนกันนะครับในข่าวเนี่ยนะครับก็ไม่ได้บอกว่ามีการตรวจอะไรเพิ่มเติมแต่ผมสังเกตอย่างหนึ่งก็คือมีจิตแพทย์ชาวจีนคนหนึ่งนะครับเขาออกมาบอกว่าถ้าตรวจไม่เจออาการทางระบบประสาทเนี่ยก็อาจจะเกิดจากความเครียดสะสมแล้วมาเจอความเครียดที่มันมากขึ้นไปเป็นพิเศษในวันที่เขาทำงานวันที่18ธันวาคมส่งผลทำให้คุณเจ้ารู้สึกเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับแล้วในขณะนี้เนี่ยคุณเจ้ารู้สึกจากในข่าวเขาเริ่มดีขึ้นเริ่มทำกายภาพเริ่มพูดได้เล็กน้อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังสื่อสารกับเพื่อนผ่านทางการพิมพ์นะครับพิมพ์แชทในมือถือเนี่ยแหละแล้วก็ให้เพื่อนอ่านก็ตัวเองเนี่ยป่วยแต่คอยให้กำลังใจเพื่อนอยู่นะครับคือผมดูเรื่องทั้งเรื่องแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยนะครับคือเขาอยู่ในสังคมที่มีความกดดันสูงมากแล้วก็เป็นตั้งแต่เนี่ยช่วงที่เขาเข้าวงการใหม่ๆนะครับถ้าถามผมนะครับสิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจแล้วก็พยายามดูซิว่ามีปัญหาหรือเปล่าคือเรื่องของระบบประสาทนะครับแน่นอนระบบประสาทผมมั่นใจนะครับว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาต้องมีการเช็คละเอียดเลยแหละนะครับศูนย์การควบคุมการพูดเนี่ยมันอยู่ที่สมองดังนั้นแน่นอนว่าก็ต้องมีการตรวจสมองให้ชัดเจนนะครับขาอ่อนแรงมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นคนละเรื่องที่สำคัญเราต้องดูว่ามีอาการอื่นร่วมด้วยหรือไม่เช่นอาการที่มีอาการชาอาการรับความรู้สึกที่ผิดปกติไปนะครับเพราะว่าในวัยนี้บางคนจะเป็นโรคทางระบบประสาทโรคหนึ่งชื่อว่า multiple sclerosis นะครับก็จะอาการแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าอาการที่พูดไม่ได้เนี่ยมันไม่ค่อยเจอใน multiple sclerosis นะครับถึงแม้มันจะเจอได้แต่มันเจอได้ไม่บ่อยเท่าไหร่นะครับพวกนี้การรักษาก็ให้ยากดภูมิต้านทานมันก็จะเริ่มดีขึ้นได้นะครับก็อาจจะมีการทำกายภาพหรือมีอะไรอย่างอื่นแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าเราต้องคิดต่อไปก็คือมีโรคอย่างอื่นอีกไหมนะครับเช่นเป็นสโตรกหรือเปล่าเป็นมีก้อนเนื้องอกอยู่ในสมองหรือมีปัญหาทางระบบประสาทอย่างอื่นอะไรอีกหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่มีข้อมูลดังนั้นเราทำได้แค่สงสัยมันเฉยๆว่าอาจจะเป็นไปได้แล้วผมก็เข้าใจว่าเขาน่าจะมีการตรวจละเอียดแล้วแหละแต่ส่วนตัวนะจากการอ่านข้อมูลทั้งหมดผมไม่คิดว่าโรคทางระบบประสาทจะเป็นโรคที่คุณเจ้าลู่ซือเป็นไม่น่าใช่เลยฮะเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทคนนี้ก็ออกมาบอกว่าฉันหวังว่าจะมีการแถลงข่าวจากคนที่เกี่ยวข้องแล้วเขาไม่อยากให้คุณเจ้าลู่ซือเป็นคนเปิดแผลตัวเองไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของฉันก็คือตัวเพื่อนสนิทที่จะต้องมาเล่ารายละเอียดพวกนี้แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเดานะไม่น่าจะเป็นเรื่องของระบบประสาทผมคิดว่าเขาคงจะต้องมีการตรวจละเอียดอาจจะมีการทำ MRI สมองอาจจะมีการเจาะน้ำไขสันหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ตามแต่ว่าตรวจเจออะไรแต่ผมเชื่อว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเครียดสะสมซึ่งมันมีโรคอยู่โรคหนึ่งสมัยก่อนเราเรียกว่า conversion disorder นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีคำหนึ่งชื่อว่า functional neurological disorder หรือ FND นะครับ FND โรคนี้เนี่ยสมัยก่อนเราจะเรียกว่าเป็นโรคทางด้านจิตใจส่งผลทำให้เกิดปัญหาทางร่างกายนะครับมีอาการได้หลากหลายประเภทนะครับแต่ผมจะเปรียบที่ให้เข้าใจอย่างนี้ FND Functional Neurological Disorder เนี่ยมันเปรียบเสมือนการเสียที่ซอฟต์แวร์แต่ฮาร์ดแวร์เนี่ยยังปกติเหมือนเรามีคอมพิวเตอร์ตัวคอมพิวเตอร์ทุกอย่างไม่มีเสียนะครับตัวใบพัดตัวเมนบอร์ดตัวทุกอย่างโปรเซสเซอร์ทำงานได้ดีหมดเลยแต่ซอฟต์แวร์มันเสียด้วยอะไรสักอย่างอาจจะมีบั๊กอยู่ในนั้นก็ได้มันเลยเสียไปนะครับหมายความว่าอะไรเมื่อเทียบกับคนโรคนี้เนี่ยนะครับคือระบบประสาททุกอย่างตรวจแล้วจะปกติหมดเลยแต่ว่าการสั่งการของสมองเนี่ย
มันจะไม่สามารถทำให้ร่างกายทำอย่างที่ต้องการได้มันเสียตรงนี้นะครับสมัยก่อนเขาเลยคิดว่าเฮ้ยคุณเป็นโรคจิตคิดอยู่ในหัวคิดไปเองทำไปเองหรือเปล่าแต่จริงๆคนพวกนี้มีอาการจริงๆนะครับแล้วเขามีการไปตรวจพิเศษอันหนึ่งเรียกว่า functional MRI เขาเจอว่าในสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์มันมีความแปรปรวนไปหมดเลยครับสมองส่วนนั้นคือ limbic system นะครับแล้วพอตรงนี้มันมีความแปรปรวนมันทำให้การควบคุมสิ่งต่างๆของร่างกายเนี่ยมีปัญหาไปหมดในคนที่เป็นโรค functional neurological disorder เนี่ยนะครับมันมีความผิดปกติได้หลายแบบนะครับอย่างแรกก็คือคำพูดที่ผิดปกติบางทีเสียงมันหายไปนะครับแต่สายเสียงยังทำงานได้ปกติแต่เสียงมันหายไปเสียงมันค่อยลงหรือบางทีพูดออกมาแล้วไม่รู้เรื่องพูดแล้วก็คำบางคำหายไปนะครับเรื่องการพูดนี่เจอได้อันที่สองเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายอาจจะเคลื่อนไหวแขนไม่ได้ขาไม่ได้หรือทั้งสองทั้งแขนและขาก็ได้นะครับซึ่งของคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยเป็นที่ขาแน่ๆแต่แขนไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะฮะอันที่สามที่เป็นไปได้คือเรื่องของความรู้สึกบางทีชาอยู่ครึ่งซี่บางทีรู้สึกว่าเฮ้ยส่วนนี้ของร่างกายอ่ะมันเหมือนไม่ใช่ของฉันเลยอ่ะเหมือนบางคนครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งเลยเหมือนครึ่งขวาทั้งครึ่งมันไม่ใช่ของฉันแล้วอ่ะจะมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาได้นะครับบางคนรู้สึกภาวะหนึ่งเรียกว่า globus คือเหมือนกลืนแล้วมันติดอะไรสักอย่างบางคนก็มีอาการชักแต่เป็นชักแบบไม่ใช่เกิดจากระบบประสาทผิดปกติการเคลื่อนไหวที่เป็นปกติได้ก็เกิดอาการสั่นขึ้นมาได้โดยที่หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมมันถึงสั่นทำยังไงให้มันหยุดสั่นมันก็ไม่สั่นมันก็ไม่หายนะครับมีอาการได้หลากหลายแต่พวกนี้พอเราตรวจระบบประสาททุกอย่างมันปกติหมดนะครับแล้วตอนตรวจร่างกายเนี่ยเราเจออะไรได้บ้างนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีอาการแบบไหนแล้วก็ตรวจตรงนั้นนะครับเช่นสมมุติว่าบอกมีแขนอ่อนแรงสิ่งหนึ่งซึ่งหมอมักจะให้ทำก็คือเราต้องให้แน่ใจก่อนว่าคนไข้ไม่ได้เป็นสโตรกหรือเส้นเลือดสมองมันตีบนะครับโดยปกติเรามีอันนึงที่เราเรียกว่า pronator drift นะครับเราจะให้ยื่นแขนมาอย่างเงี้ยแล้วก็หลับตาสมมุติว่าข้างขวาผมอ่อนแรงถ้าเป็นสโตรกมันจะเกิดอย่างนี้ขึ้นมือมันจะตกลงแล้วมันมีการบิดเข้าอย่างนี้นะอันนี้เรียกว่า pronator drift นะครับแต่ในคนที่เป็น FND functional neurological disorder เนี่ยมันหลับตาปุ๊บมันจะตกนี้ครับแต่มันจะไม่มีการบิดมันจะมีแค่ตกอย่างเดียวไม่บิดนะครับอันนี้ก็จะเจอได้หรือถ้ามีการอ่อนแรงนะครับถ้าอ่อนแรงที่ขาเนี่ยนะครับสมมุติว่าขาข้างซ้ายอ่อนแรงนะครับมันจะมีการตรวจอันนึงเรียกว่า Hoover sign นะครับ Hoover sign หมายความว่าถ้าขาข้างซ้ายอ่อนแรงคุณให้เอาขาข้างซ้ายเนี่ยเหยียบลงพื้นแรงๆมันจะเหมือนไม่มีแรงนะคือมันอ่อนแรงอยู่เหยียบไม่ได้แต่สมมุติขาข้างขวาที่มันปกติอยู่เนี่ยเราให้เขายกขาข้างขวาเต็มที่นะครับในขณะที่ยกขาข้างขวาต้านกับแรงเราอยู่เนี่ยนะครับขาข้างซ้ายจะอยู่ๆมีแรงขึ้นมาเฉยเลยอันนี้มันบอกอะไรมันบอกว่าการสั่งการของสมองไปที่ขาข้างที่มีปัญหามันทำไม่ได้แต่ระบบอัตโนมัติของร่างกายซึ่งร่างกายมันควบคุมไม่ได้นะยังทำงานได้อยู่มันก็เลยทำให้แรงของข้างซ้ายเป็นปกติถ้าคุณไม่ได้คิดถึงมันหรือถ้าเกิดว่าเรามีการอ่อนแรงที่แขนข้างซ้ายข้างนี้แล้วเราดึงบอกให้คนไข้พยายามเกร็งเข้าเต็มที่เลยแล้วเราดึงอยู่ๆคนไข้จะปล่อยออกมาทันทีเลยนะครับอยู่ๆปล่อยออกมาทันทีอย่างเงี้ยถ้าเป็นสโตรกหรืออะไรพวกนี้นะครับเวลาให้ดึงให้ทำอย่างนี้เต็มที่แล้วเราดึงมันจะค่อยๆถ้ามันอ่อนแรงเราจะค่อยๆดึงออกได้แบบนี้แต่คนธรรมดาเนี่ยจะแข็งแรงมากจนกระทั่งหมอดึงไม่ค่อยออกนะครับยกเว้นหมอเป็นนักกล้ามอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะโดยทั่วไปถ้าอ่อนแรงจากสโตรกเนี่ยดึงแล้วมันจะค่อยๆออกแต่พวกนี้คือดึงแล้วไปเลยนะครับแล้วขณะที่ไปเลยเนี่ยบางทีเราจะเห็นการเกร็งของกล้ามเนื้อไตรเซปด้วยเรียกว่า co-contraction co-contraction แปลว่าการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ2อันพร้อมกันอันแรกเราต้องการให้ไบเซปมันหดเกร็งเพราะเราต้องการทดสอบใช่ไหมฮะแต่ว่าปรากฏว่ามันเกร็งไม่ได้มันเป็นกล้ามเนื้อข้างหลังที่เป็นกล้ามเนื้อตรงกันข้ามกับไบเซปเป็นตัวเกร็งทำให้แขนมันไปอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นการทดสอบอย่างหนึ่งหรือบางคนมีอาการทางด้านการมองเห็นก็คือเหมือนทุกอย่างมืดเลยมืดหมดเหลือแต่ตรงกลางที่มันมองเห็นเรียกว่า tunnel vision นะครับหรือบางคนก็มืดไปหมดบอกว่าตาบอดมองไม่เห็นเลยพวกตาบอดมองไม่เห็นเนี่ยนะครับมันก็จะมีการทดสอบเช่นอยู่เราเอาอะไรไปจิ้มใกล้ๆตาเงี้ยถ้าตากระพริบได้ก็แปลว่าโอเคคนเนี้ยเขามองไม่เห็นจริงๆนะครับแ
แต่เขาไม่ได้แกล้งนะเขามองไม่เห็นจริงๆอย่างไรก็ตามที่มองไม่เห็นจริงๆเนี่ยระบบอัตโนมัติของร่างกายยังเห็นอยู่นะครับตาเรายังมองเห็นอยู่แต่คนไข้ในหัวเขาจะคิดว่าเขามองไม่เห็นนะครับโรคพวกนี้ไม่ใช่บ้านะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ functional neurological disorder แล้วมันรักษายากมากเพราะว่าขั้นแรกในการรักษาคือนอกเหนือจากคุณแน่ใจว่าไม่มีโรคอื่นขั้นแรกก็คือจะต้องให้คนไข้ยอมรับไอ้นี้ให้ได้ก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าหมอไม่มีศิลปะในการพูดนะครับก็จะบอกว่าไอ้คุณคิดไปเองอ่ะคุณคงเครียดมั้งไปนอนพักเดี๋ยวมันก็หายแต่คนพวกเนี้ยเขาจะไม่คิดอย่างนั้นเพราะว่าเขาคิดว่าเขาเป็นโรคอะไรสักอย่างซึ่งหมอหาไม่เจอแล้วมันมีอาการจริงๆมันอ่อนแรงจริงๆมันพูดไม่ได้จริงๆไม่ได้แกล้งเลยบางคนมีอาการสั่นอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้แกล้งมันเป็นของมันจริงๆแต่มันมีวิธีทดสอบสมมุติว่ามือข้างซ้ายปกติแต่มือข้างขวามันสั่นคุณลองให้มือข้างซ้ายทำอะไรสักอย่างเช่นอย่างเงี้ยมือข้างขวาบางทีมันหยุดสั่นไปได้เองหรือบางทีมันจะสั่นพ้องกับข้างนี้อย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้นะครับนั้นก็มีเป็นสิ่งที่เราทดสอบได้นะประการแรกคือเราต้องให้คนไข้เข้าใจก่อนเราต้องยืนยันกับคนไข้แล้วบอกคนไข้ว่าเราเข้าใจนะอาการที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นจริงๆคุณไม่ได้คิดไปเองหรอกนะครับแล้วมันก็ไม่ได้เกิดเพราะคุณเครียดอะไรด้วยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการที่สมองของคุณเนี่ยมันเกิดประสบปัญหาอย่างหนึ่งขึ้นมาคือมันไม่สามารถควบคุมร่างกายได้อย่างใจนึกอย่างไรก็ตามแต่ตัวเนื้อสมองตัวระบบประสาทคุณเองเนี่ยมันยังถือว่าเป็นปกติซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเปรียบเสมือนกับคอมพิวเตอร์ตัวคอมพิวเตอร์ไม่ได้เสียแต่โปรแกรมตัวพวกแอปที่ลงไว้เนี่ยมันแฮงก์นะครับอันนี้เป็นวิธีที่เราคุยกับคนไข้แล้วบางครั้งเราจะต้องถามคนไข้นิดนึงว่าอาการทั้งหมดเนี่ยส่วนตัวคุณคิดว่ามันมาจากอะไรบางคนก็อาจจะเล่าเรื่องว่าความเครียดของเขาเกี่ยวข้องด้วยนะครับบางคนก็อาจจะคิดว่ามันต้องเป็นโรคอะไรสักอย่างตรงนั้นเราก็ต้องอธิบายเขาฟังว่าที่เราตรวจไปแล้วมันเจออะไรบ้างนะครับสิ่งที่ไม่ควรพูดอย่างยิ่งกับคนพวกนี้คือตรวจทุกอย่างปกติหมดไม่เจออะไรเพราะว่ามันจะทำให้คุณดูแลคนไข้ลำบากมากเลยเขาก็จะคิดว่าเขาเป็นอะไรสักอย่างแต่คุณนั่นแหละที่ตรวจไม่เจอเขาก็จะไปหาหมอคนอื่นไปเรื่อยๆสุดท้ายก็จะไม่เจออะไรนะครับทำให้กว่าจะดีขึ้นเนี่ยมันยากมากเพราะว่าเขายังไม่ยอมรับในการวินิจฉัยของคุณนะครับต้องบอกว่าแทนที่จะบอกว่าตรวจทุกอย่างไม่เจออะไรนะครับคุณต้องบอกว่าเนี่ยจากการตรวจร่างกายแล้วตรวจออกมาทุกอย่างเนี่ยเราคิดว่าคุณน่าจะเป็นโรคที่เรียกว่า functional neurological disorder ก็คือการที่สมองของคุณเนี่ยมันมีการสั่งการที่ผิดปกติไปคือคุณไม่สามารถสั่งการสิ่งที่โดยทั่วไปคุณทำได้นะครับแต่ว่าตัวเนื้อสมองตัวระบบประสาทคุณยังดีอยู่ก็เปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์เมื่อตะกี้ที่ผมเล่าให้ฟังนะครับถ้าเล่าอย่างเงี้ยเขาอาจจะเริ่มเข้าใจคุณขึ้นมาบ้างแล้วนะครับและสุดท้ายสิ่งที่คุณควรจะต้องถามแทนที่จะบอกว่าให้คุณซึมเศร้าหรือเปล่าคุณวิตกกังวลหรือเปล่าคำถามนี้ไม่ควรถามเพราะว่ามันจะทำให้คนเหล่านี้คิดว่าคุณกำลังหาว่าเขาบ้าคุณกำลังหาว่าเขาซึมเศร้าเขาวิตกกังวลเขาเลยมีอาการแบบนี้ไม่ได้วิธีในการถามคนพวกนี้นะครับคือเราต้องถามว่าจากอาการอ่อนแรงอาการที่คุณพูดไม่ได้เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกเศร้าไหมมันทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลไหมเป็นไงคำถามกลับกันนะถ้าผมถามว่าคุณวิตกกังวลไหมเขาจะคิดในหัวทันทีว่าวิตกกังวลทำให้เป็นอาการนี้เท่ากับคุณกำลังด่าว่าเขาบ้าแต่ถ้าคุณกลับกันคุณมีอาการแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ใช่หรือไม่มันเป็นการดูซิว่าเขามีโรคร่วมอะไรอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันต้องรักษาร่วมไปด้วยนะฮะโดยถ้าเกิดว่าเราซักประวัติแล้วเขามีประวัติเข้าได้กับการซึมเศร้าวิตกกังวลแพนิคนะครับอย่างกรณีของเนี่ยคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยอาจจะมีแพนิคก็ได้เพราะว่าถ้าเขาคิดถึงช่วงเวลาที่เขาโดนตีโดนด่าอยู่เรื่อยๆแล้วมันวนๆอยู่ในหัวเอาออกไปไม่ได้เนี่ยนะครับหรืออาการที่เขาเป็นมันทำให้เขาคิดถึงในช่วงเวลานั้นเพิ่มขึ้นมาด้วยหรือเปล่าพวกนี้ต้องรักษาไปด้วยนะครับเราอาจจะบอกคนไข้เหล่านี้ว่าเรารู้ว่าตอนนี้คุณมีปัญหาตรงนี้แต่ว่าเราต้องมาช่วยกันรักษาโรคที่มันเกิดร่วมกันตอนนี้คุณมีปัญหาในการควบคุมส่วนต่างๆของร่างกายคุณมันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้วนะถ้ามีโรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลโรคแพนิคเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยหรือโรค PTSD Post Traumatic Stress Disorder เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันคิดถึงเรื่องไม่ดีตลอดเวลาเรื่องที่ตัวเองโดนทำร้ายโดนด่าโดนว่าเนี่ย
มันก็ยิ่งทำให้การรักษาลำบากมากขึ้นบางทีถ้าเราอธิบายอย่างนี้คนไข้จะเข้าใจนะครับทีนี้พอเขาเริ่มเข้าใจว่าเขาเป็นอะไรแค่เนี้ยไม่หายมันต้องมีการกายภาพตามอาการที่เป็นอย่างกรณีของคุณเจ้าลู่ซือเห็นบอกว่ามีการกายภาพเรื่องการเดินการกายภาพเรื่องการพูดนะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญและอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ผมคิดว่าคุณเจ้าลู่ซือนะเขาน่าจะเป็นโรค functional neurological disorder คือการที่เขาพูดไม่ได้แต่เขายังพิมพ์โต้ตอบได้โดยทั่วไปคนที่เป็นสโตรกเนี่ยมันจะเป็นครึ่งซีกถูกไหมมันจะพิมพ์ไม่ค่อยถนัดหรอกอีกข้างหนึ่งนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเริ่มดีขึ้นถ้าเริ่มดีขึ้นแปลว่ามันยังไม่ได้หายสนิทแล้วถ้ายังไม่หายสนิททำไมเท็กซ์ได้ถ้าเป็นสโตรกเนี่ยยังไม่หายสนิทมันเท็กซ์ไม่ค่อยได้หรอกนะครับได้ช้ามากได้ทีละมือด้วยแต่คุณเจ้ารู้สึกดูเหมือนเขาจะค่อนข้างที่จะสามารถส่งข้อความได้อย่างดีนะครับอันนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับกรณีของโรค functional neurological disorder มากกว่านะครับพอคุณเจ้ารู้สึกทำพวกนี้ได้แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะต้องทำควบคู่ไปด้วยคือ cognitive behavioral therapy เป็นการรักษาที่เกี่ยวข้องกับการมองอาการที่เขาเป็นให้เขาลองคิดมุมมองใหม่สำหรับอาการที่เขาเป็นนะครับตรงนี้จะต้องถามกับจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดแล้วว่ามันจะต้องมีขั้นตอนในการทำอย่างไรบ้างคือการกายภาพเนี่ยสามารถทำควบคู่ไปกับการทำ cognitive behavioral therapy ได้ด้วยนะครับถ้าทำคู่กันจะได้ผลดีที่สุดนะฮะระหว่างนี้ก็จะต้องรักษาโรคร่วมไปด้วยนะครับโรคร่วมในที่นี้อาจจะมีภาวะกลุ่ม PTSD ใช่ไหมฮะเกิด post traumatic stress disorder นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณเจ้าลู่ซือเขาคุมน้ำหนักมากจนเกินไปจนกระทั่งเขาเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องอลุ้มอล่วยนะครับให้เขาทานอาหารให้แน่ใจว่าไม่มีปัญหาเรื่องของเกลือแร่หรืออะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับวันนี้ผมก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะต้องติดตามต่อไปว่าคุณเจ้าลู่ซือตกลงเป็นอะไรกันแน่นะครับแล้วก็มีใครออกมาแถลงอะไรเพิ่มมากไปกว่านี้หรือเปล่าแต่อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นโรคนี้มากที่สุดนะครับแล้วโรคนี้ผมมั่นใจว่าหลายคนอาจจะเคยเป็นแล้วประเด็นหนึ่งก็คือคุณพยายามไปหาหมอหลายๆคนแล้วหาไม่เจอสักทีว่าคุณเป็นอะไรตรวจ MRI ก็แล้วเจาะเลือดก็แล้วเจาะมันทุกตัวเอ็กซเรย์ปอดทำทุกอย่างแล้วไม่เจออะไรสักทีหนึ่งเผลอๆคุณอาจจะเป็นโรคนี้ก็ได้คุณไม่ได้บ้าคุณรู้สึกจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณเจออะไรที่มันเครียดสะสมมาทั้งชีวิตแล้วอยู่ๆมีเหตุการณ์หนักๆขึ้นมาเหมือนคุณเจ้ารู้สึกคุณอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับวิธีที่คุณจะรู้ได้ไงว่าคุณเป็นแบบนี้คุณลองเอากระดาษมาใบหนึ่งนะครับเขียนแกนนอนแนวนอนเป็นช่วงเวลานะครับจะเป็นเดือนจะเป็นปีหรืออะไรก็แล้วแต่แกนตั้งเป็นอาการของโรคอาการคือความรุนแรงของอะไรสักอย่างเช่นคุณรู้สึกว่าอ่อนแรงหรือบางคนรู้สึกมันโครงเคลงอย่างเงี้ยมันเป็นมากแต่มันไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรคุณลองดูว่าในช่วงเวลาที่คุณเขียนออกมากับอาการรุนแรงเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับเหตุการณ์อะไรสักอย่างในชีวิตคุณหรือเปล่าเช่นปี2023อย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นคุณประสบอุบัติเหตุรถยนต์แล้วหลังจากนั้นมันเริ่มรู้สึกเหมือนเดินเซตลอดเลยอาการคุณมากขึ้นแล้วอยู่ๆมันก็เริ่มดีขึ้นแต่มันไม่หายสนิทพอสักพักหนึ่งเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกับคนในบ้านมันเป็นขึ้นมาหนักขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยคุณน่าสงสัยแล้วนะครับอาจจะต้องไปตรวจดูซิว่ามันมีแบบนี้อยู่ในตัวคุณหรือเปล่านะครับถ้าคุณเข้าใจตรวจทุกอย่างแล้วมันไม่ได้เจออะไรเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นโรคนี้แต่เวลาที่หมอพูดเนี่ยอาจจะต้องมีศิลปะนิดนึงไม่ใช่แปลว่าเฮ้ยตรวจทุกอย่างปกติคุณไม่รู้เป็นอะไรอันนี้ไม่ได้นะถ้าเป็นผมก็ต้องเปลี่ยนวิธีในการพูดว่าจากการตรวจร่างกายประวัติแล้วก็ผล MRI หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณตรวจเนี่ยมันน่าจะเข้าได้กับโรค FND นะครับแต่สิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือบางคนเป็นโรคทางระบบประสาทจริงๆซึ่งเวลาเป็นตอนแรกเนี่ยอาการมันอาจจะไม่จำเพาะเท่าไหร่อาจจะไม่ชัดเจนดังนั้นคนที่เป็นโรค functional neurological disorder จะต้องมีการประเมินดูว่ามันมีโรคอื่นร่วมด้วยหรือไม่เป็นระยะบางทีตอนแรกเนี่ยวินิจฉัยเป็นโรค FND แต่ต่อมาอาจจะกลายไปเป็น multiple sclerosis ก็ได้ดังนั้นจะต้องมีการประเมินเป็นช่วงๆสม่ำเสมอไม่ใช่บอกว่าเป็นโรค FND ก็เป็นโรคนี้ตลอดชีวิตไม่ได้มันอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้เราพลาดได้นะครับเราต้องมีการตรวจตอนแรกอาการไม่เหมือนต่อหลังจากนั้นอาจจะเหมือนก็ได้นะครับดังนั้นผมก็หวังว่าคุณเจ้าลู่ซือเนี่ยเขาจะดีขึ้นในเร็ววันนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้สามารถหลุดออกจากวงจรอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันมี
work workplace harassment คือมีการทำร้ายร่างกายไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายวาจาการดูถูกดูหมิ่นการด่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นเรื่องพวกนี้ไปได้และอย่าให้มันเกิดขึ้นกับสังคมไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้มันคงจะต้องฝากฝังให้หลายๆคนเนี่ยเป็นคนช่วยซึ่งกันและกันนะครับไม่ฉะนั้นมันก็ไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับโอเควันนี้ผมเล่าให้ฟังเรื่องของ functional neurological disorder แบบนี้นะครับถ้าใครที่สงสัยว่าตัวเองเป็นก็ลองไปปรึกษาคุณหมอที่เขารักษาดูนะครับอย่างแรกอย่าลืมนะครับเราไม่ได้บ้าเราไม่ได้เป็นโรคจิตเรามีอาการจริงๆแต่เราต้องยอมรับมันก่อนว่าในหัวเราเนี่ยเสียที่ซอฟต์แวร์แต่ฮาร์ดแวร์คือระบบประสาทของเรามันยังดีอยู่นะครับโอเควันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ